ถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรมันก็อาจจะกลายเป็นเหมือนคนที่ใช้ชีวิตเหมือนเรือน้อยลอยล่องไปในกระแสน้ำของชีวิตโดยที่ไม่รู้ทิศทางเรือนั้นมันก็อาจจะล่องไปได้แหละแต่กระแสน้ำมันพาเราไปไหนไม่รู้มันอาจจะพาเราไปชนก้อนหินเรือแตกก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสวมบทบาทผู้นำผู้บังคับการเรือแห่งชีวิตของคุณเองไม่ให้เรือมันล่องไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ถึงเป้าหมายหรือว่าไปถึงเป้าหมายไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เป้าหมายของเราเราต้องรู้ว่าความสุขความสำเร็จในความหมายของเราเองเนี่ยมันเป็นแบบไหนเพื่อให้เรามุ่งหน้าไปสู่ชีวิตที่เราต้องการได้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy X Cool Podcast เพราะความสุขเป็นเรื่องคูลๆซาร่าค่ะซาร่าเคยเป็นนักแปลหนังสือเกี่ยวกับความสุขหลายเล่มแล้วก็เป็นผู้เขียนร่วมของหนังสือ Happy X Cool ความสุขในความสัมพันธ์และหน้าที่การงานซึ่งได้รับการตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อันดับหนึ่งของโลกและในที่นี้ซาร่าก็จะมาแชร์มุมมองเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองรวมถึงด้านความสัมพันธ์การงานและที่สำคัญคือการปลดล็อกความคิดจากกรอบความคิดแบบเดิมๆเพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพก้าวหน้าไปสู่ชีวิตที่เราต้องการและมีความสุขได้โดยแท้จริงเอพิโซดนี้ชื่อเรื่องว่าคุณรู้จักตัวเองแล้วหรือยังคีย์เมสเสจของมันก็คือการรู้จักตัวเองเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้เราสามารถเปิดทางไปสู่ชีวิตที่มีความหมายและก็มีความสุขได้หรือว่าคุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณก็คิดว่าทางชีวิตที่ใช้อยู่เนี่ยมันใช่แล้วแหละแต่ไปๆมาๆทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ซะละมันรู้สึกติดขัดไปหมดเลยแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ที่เราไม่มีความสุขมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราต้องมาดูกันว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเสียงเรียกร้องภายในใจของคุณเนี่ยต้องการอะไรที่น่าเศร้าในปัจจุบันนี้ก็คือหลายคนใช้ชีวิตโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไรเพราะเราเนี่ยมัวแต่ยุ่งไปหมดเลยกับสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันโดยเราลืมไปแล้วว่าหัวใจของเราเนี่ยมันต้องการอะไรเราไม่เคยคิดว่าจริงๆแล้วทิศทางที่เราอยากไปมันคือทิศไหนแล้วเราก็กลายเป็นใช้ชีวิตหรือมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่คนทั่วๆไปเขาทำกันนะหรือว่าแบบที่เราเห็นว่ามันควรจะเป็นเช่นว่าเราต้องเรียนให้ดีทำงานบริษัทดีๆแต่งงานมีลูกสร้างบ้านใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นแต่สุดท้ายมันใช่เป้าหมายของคุณจริงหรือเปล่าไม่มีใครสามารถตอบคำตอบนี้ให้คุณได้คุณต้องหาคำตอบนี้ให้ตัวคุณเองว่าเป้าหมายที่คุณต้องการเนี่ยมันคืออะไรกันแน่และคุณต้องใช้เวลาที่จะหาภาพตัวตนที่คุณอยากจะเป็นให้ได้ไม่มีใครทำแทนคุณได้คุณต้องหาคำตอบนี้ด้วยตัวเองสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าใช่นะฉันนี่แหละเป็นแบบนี้มันไม่สายเกินไปคุณสามารถเริ่มต้นคิดทบทวนหาว่าตัวตนที่คุณอยากจะเป็นเนี่ยมันเป็นแบบไหนได้ตั้งแต่วันนี้เพราะถ้าคุณไม่ทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคุณใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีทิศทางซึ่งมันอาจจะพาคุณไปสู่ความว่างเปล่าในบั้นปลายชีวิตก็ได้ไม่มีใครอยากจะคิดในตอนบั้นปลายว่าเสียดายจังฉันไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้เสียดายจังฉันน่าจะทำแบบนั้นเสียดายจังฉันน่าจะคืนดีกับคนคนนี้เราไม่อยากใช้ชีวิตโดยที่มันจะจบลงด้วยความรู้สึกเสียดายขอยกตัวอย่างกรณีซาร่าก่อนที่ซาร่าจะใช้ชีวิตตามเป้าหมายของตัวเองเนี่ยซาร่าก็เป็นคนหนึ่งที่เคยปล่อยให้ชีวิตมันลอยละล่องไปตามกระแสน้ำของชีวิตโดยที่ไม่รู้ทิศทางของตัวเองซาร่าโชคดีที่เกิดมาในครอบครัวที่ดีคุณพ่อคุณแม่คอยสนับสนุนคุณพ่อรับราชการส่วนคุณแม่ก็มีงานประจำเราใช้ชีวิตแบบที่มันควรจะเป็นซาร่ามีพี่ชายคอยดูแลเราเรียนโรงเรียนที่ดีเราเข้ามหาลัยที่ดี
ชีวิตมันก็ดูเหมือนเรียบง่ายเป็นไปตามแบบที่ควรจะเป็นซาร่าเด็กๆอยากจะเป็นทูตมันคือความฝันเพราะครอบครัวซาร่าเนี่ยเป็นข้าราชการเสมอมาเราก็เลยมีฝันว่าเราอยากจะเป็นท่านทูตตามแบบคุณทวดแต่ทิศทางชีวิตมันก็เปลี่ยนไปซาร่าวางแผนจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่อเมริกาแต่คุณพ่อป่วยหนักซาร่าก็เลยเลือกที่จะ cancel plan ที่จะไปเรียนต่อแล้วก็มาดูแลคุณพ่อทำให้ซาร่าเริ่มมาคิดว่าทำไมชีวิตมันช่างควบคุมไม่ได้เลยมันมีบทเรียนอะไรที่มันจะสอนเราไหมที่ทำให้เราต้องมาเจอความยากลำบากแบบนี้มันเป็นเหตุที่ซาร่าเริ่มหาคำตอบในเรื่องของชีวิตแล้วก็การหาความสุขแบบของตัวเองตอนนั้นซาร่าก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่เพราะเราใช้ชีวิตในแบบที่เราเห็นว่ามันควรจะเป็นตามที่พ่อแม่สังคมแวดล้อมสอนเรามาสุดท้ายแล้วซาร่าก็กลับเหมือนเป็นคนหลงทางเมื่อคุณพ่อจากไปแผนในชีวิตเราเปลี่ยนไปหมดเลยสุดท้ายซาร่าก็เลือกทำในแบบเดิมๆที่เคยทำก็คือทำตามที่ครอบครัวแนะนำซึ่งในตอนนั้นก็คือให้ซาร่ารับราชการมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีรับราชการมันก็สอนซาร่าหลายอย่างให้เป็นคนเข้มแข็งให้เป็นคนมีวินัยแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยซาร่าก็เริ่มสัมผัสถึงเสียงเรียกร้องภายในใจแล้วว่าราชการมันก็ไม่ใช่ความฝันที่เราอยากจะเป็นนะเรามีเสียงเรียกร้องที่อยากจะแชร์ความรู้เรื่องความสุขเนี่ยให้กับคนรอบข้างเพราะมันเป็นสิ่งที่เรามี passion กับมันจริงๆซาร่าใช้เวลาอยู่หลายปีเลยที่จะถามตัวเองว่าเป้าหมายชีวิตของเราต้องการอะไรมีอะไรที่เราไม่ได้ทำแล้วเราจะเสียใจในบ้านปลายชีวิตไหมซึ่งก็ได้คำตอบแล้วว่ามันคือการแชร์ความรู้เนี่ยแหละในเรื่องของการออกมาเป็นตัวของตัวเองทำตามสิ่งที่เราคิดว่าจะเติมเต็มศักยภาพในชีวิตเราได้แล้วก็จะมีความสุขกับการทำแบบนี้ไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามซาร่าก็จะไม่เสียใจที่เลือกทำตามเส้นทางชีวิตของตัวเองที่เราเลือกจริงๆถ้าเราไม่ทำแบบนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วซาร่าคิดว่าซาร่าจะเสียดายมากๆเลยเราไม่สามารถจะโทษสภาพแวดล้อมสังคมได้ว่าฉันต้องไม่อยู่จุดนี้เพราะว่าเขาบอกว่าฉันทำเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคือผู้นำในชีวิตเราคือผู้บัญชาการเรือของเราเองซึ่งเราต้องหาให้ได้ว่าทิศทางที่แท้จริงของเรามันอยู่ที่ไหนซึ่งต่อไปซาร่าจะมาแชร์ว่ามีวิธีใดบ้างที่ทำให้เราค้นพบเป้าหมายค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราได้ขั้นแรกก็คือเราต้องรู้จักทำจิตใจให้สงบก่อนการมีจิตใจที่สงบเนี่ยมันทำให้เราสามารถมองเห็นสถานการณ์รอบตัวของเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้นมองเห็นว่าสิ่งใดสำคัญหรือไม่สำคัญและสามารถสัมผัสถึงเสียงเรียกร้องภายในใจของเราได้เราใช้ชีวิตทุกวันนี้เราได้รับอิทธิพลไม่ว่าจากผู้คนจากหน้าที่การงานจากสื่อสังคมทั้งหลายซึ่งส่งผลให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่มันรบกวนความสันติสุขในใจดังนั้นเนี่ยขั้นแรกก็คือเราต้องรู้จักทำให้ใจสงบด้วยการฝึกปล่อยวางความคิดที่มันยุ่งเหยิงทั้งหลายความกังวลทั้งหลายทำได้ด้วยการหายใจซึ่งเราก็หายใจกันอยู่แล้วแหละแต่มันคือการหายใจในแบบที่เราสามารถสัมผัสความรู้สึกของเราหาที่ที่มันเงียบสงบปราศจากแรงกดดันจากภายนอกไม่มีเสียงโทรศัพท์บางคนอาจจะเลือกที่จะไปทะเลไปภูเขาก็แล้วแต่ที่มันเหมาะกับคุณทำร่างกายให้ผ่อนคลายหายใจช้าๆแล้วก็ดูว่ามีความคิดอะไรมันเข้ามาในหัวของเราบ้าง
บอกกับตัวเองว่าฉันปล่อยวางฉันปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกฉันปล่อยวางความคิดที่ยุ่งเหยิงแล้วก็จดจ่ออยู่กับปัจจุบันเป็นตัวของตัวเองในปัจจุบันการฝึกหายใจแล้วก็ปล่อยจิตใจให้มีความช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความรู้สึกหรืออารมณ์ที่มันเข้ามารบกวนใจได้และทำให้คุณกลายเป็นผู้นำที่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้อีกครั้งไม่ปล่อยให้อะไรต่างๆมากระทบใจคุณได้ง่ายๆทิปส์อย่างหนึ่งที่ทำให้คุณสัมผัสจิตใจของคุณได้ง่ายขึ้นก็คือให้คุณมองว่าตัวเองเป็นผู้สังเกตการความคิดของตัวเองมองว่าความคิดทั้งหลายไม่ใช่ความคิดของคุณหรอกแต่มันคือสิ่งที่ผ่านไปผ่านมาเรากลายเป็นคนที่ observe หรือว่าความคิดของเรามันคืออะไรเช่นว่าคุณคิดถึงใครคุณคิดถึงปัญหาอะไรหรือเปล่ามองแต่อย่าเอาอารมณ์ความรู้สึกไปจับกับมันมองให้เห็นแล้วอาจจะลิสต์ลงมาก็ได้เขียนออกมาว่าฉันคิดถึงเรื่องนี้ฉันคิดถึงเรื่องนั้นแล้วก็ดูว่ามีอะไรที่ฉันทำได้ที่จะจัดการกับเรื่องทั้งหลายนี้หรือเปล่าเขียนลงมาในกระดาษแล้วก็จดไว้ว่าเราต้องทำเพื่อจัดการกับสิ่งที่ทำให้เรากังวลใจแต่ถ้าอะไรที่เราจัดการกับมันไม่ได้ก็ขอให้ปล่อยวางกับสิ่งที่เราจัดการมันไม่ได้เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยมันออกมาจากความยุ่งเหยิงสำรวจว่ามีความคิดใดบ้างที่รบกวนใจเราอยู่ดูว่าเราจัดการกับมันได้หรือไม่ถ้าเราจัดการไม่ได้เราก็ต้องกล้าที่จะปล่อยวางนั่นคือทิปในการที่ทำให้ใจของเราสงบมากขึ้นเพื่อให้เราได้ยินเสียงภายในใจของตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราสามารถทำใจให้สงบได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นภาพตัวตนในอุดมคติได้ทำไมเราถึงต้องมองให้เห็นภาพตัวตนในอุดมคติมันเป็นเพราะว่าความคิดของคนเราเนี่ยมันมีศักยภาพมากทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันล้วนเริ่มต้นมาจากความคิดก่อนที่เราจะทำอะไรได้เนี่ยมันก็เริ่มต้นมาจากเราต้องคิดก่อนที่จะลงมือทำนั่นแสดงให้เห็นว่าถ้าคุณคิดแบบไหนสุดท้ายแล้วคุณก็จะเป็นแบบที่คุณคิดขอให้คุณใช้ความคิดในการสร้างภาพตัวตนที่คุณอยากจะเป็นแล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่จะพาให้คุณไปสู่ตัวตนที่คุณอยากจะเป็นนั้นตอนนี้เราอาจจะมองว่ายากเหลือเกินชีวิตฉันมันจะเป็นแบบที่ฉันฝันได้ยังไงแต่เราต้องอย่าให้ความกลัวอนาคตหรือว่าการขาดความมั่นใจเนี่ยมาเป็นข้อจำกัดไม่ให้เราเป็นตัวตนที่แท้จริงที่เราอยากจะเป็นได้เราต้องรู้จักเปลี่ยนความคิดนั้นด้วยการสร้างภาพตัวตนในอารมณ์คติให้ชัดเจนคิดมันซ้ำๆๆๆในสมองของเราเพื่อให้เราเกิดความเชื่อมั่นว่าเราสามารถเป็นตัวตนนั้นได้การที่เราสามารถคิดภาพตัวตนอารมณ์คตินั้นได้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องบอกเหตุแล้วว่าเรามีศักยภาพภายในที่ซ่อนอยู่ที่มันอยากจะออกมาแสดงตัวตนเพราะว่าการที่เราสามารถเห็นภาพตัวตนอารมณ์คตินั้นได้เนี่ยมันก็แปลว่าเรามีความต้องการที่จะเป็นแบบนั้นและความต้องการเนี่ยมันก็มาจากอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากศักยภาพภายในของเราที่ต้องการแสดงออกมามันแปลว่าคุณมีสิ่งที่อยู่ภายในตัวที่จะสามารถพาคุณไปสู่ภาพในอุดมคตินั้นอยู่แล้วคุณถึงสามารถเห็นภาพนั้นได้ยกตัวอย่างเช่นนักดนตรีที่เขามีอะไรบางอย่างอยู่ภายในเขาจึงสามารถถ่ายทอดภาพนั้นอารมณ์ความรู้สึกนั้นออกมาเป็นผลงานสู่ภายนอกได้คุณเองก็เช่นกันถ้าคุณมีภาพใดอยู่ในใจแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยว่าคุณมีขีดศักยภาพที่จะทำให้มันสำเร็จได้แต่ว่าถ้าคุณ
คิดไปเองว่าคุณอยากเป็นอะไรแต่มันไม่ได้อยู่ในใจคุณจริงๆมันก็อาจจะทำให้คุณจินตนาการภาพในอุดมคตินั้นได้ยากถ้าคุณเห็นว่ามันยากเหลือเกินที่จะเห็นภาพในอุดมคตินั้นเนี่ยก็แปลว่ามันอาจจะไม่ใช่ภาพในอุดมคติที่แท้จริงของคุณก็ได้ดังนั้นเนี่ยแบบฝึกหัดที่เราอยากจะให้คุณทำก็คือขอให้คุณจินตนาการให้เห็นโดยชัดเจนว่าตัวคุณที่คุณอยากจะเป็นน่ะเป็นแบบไหนให้เห็นเลยว่าสภาพแวดล้อมของคุณน่ะเป็นแบบไหนคุณอยู่กับคนรอบข้างเป็นแบบไหนคุณทำงานอะไรเห็นให้ชัดเจนมากที่สุดและขอให้เข้าใจด้วยว่าตราบใดที่ภาพในอุดมคตินั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้เป็นความอยุติธรรมหรือว่าไม่เหมาะสมกับศีลธรรมตราบใดที่มันเป็นในทางที่ถูกต้องและตอบโจทย์เสียงเรียกร้องภายในใจของคุณแล้วเนี่ยขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าภาพนั้นเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนถ้าใครคิดไม่ออกว่าภาพนั้นคืออะไรทิปอย่างหนึ่งที่ทำให้ช่วยคุณคิดได้ง่ายขึ้นก็คือขอให้คุณจินตนาการว่าคุณอยู่บนเตียงหายใจช้าๆใกล้จะจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยมีภาพไหนที่คุณจะเสียใจถ้ามันไม่เกิดขึ้นมีงานอะไรที่คุณจะเสียใจถ้าคุณไม่ได้ทำมีใครที่จะทำให้คุณเสียใจถ้าคุณไม่ได้บอกรักเขาหรือคุณจะเสียใจที่คุณไม่ได้ขอโทษใครนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณถ้าคุณเห็นตัวตนที่คุณต้องการได้แล้วทำให้มันเกิดขึ้นเซตให้มันเป็นทิศทางของคุณคุณก็จะไม่ต้องมาเสียใจในบั้นปลายชีวิตอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันสอนให้คุณมาเป็นตัวตนในทุกวันนี้ได้อย่าไปกล่าวโทษมันแต่ขอให้รู้จักขอบคุณสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นขอให้ใช้มันเป็นเครื่องบอกเหตุว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะมันควรจะเป็นแบบไหนและเมื่อคุณเห็นภาพตัวตนที่คุณอยากเป็นแล้วก็อย่าตื้อดึงหรือว่ากระตือรือร้นอยากเป็นมากเกินไปคุณต้องใช้ความพยายามที่จะทำให้ตัวเองไปอยู่จุดนั้นได้คุณจะไม่สามารถเป็นตัวตนที่คุณอยากจะเป็นได้วันนี้พรุ่งนี้มันคือการเดินทางเพื่อการพัฒนาตัวเองไปถึงจุดนั้นตัวคุณที่คุณอยากจะเป็นมันจะเกิดขึ้นจริงเมื่อคุณมีความพร้อมไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อคุณต้องการดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังไม่ถึงภาพที่ตัวคุณอยากจะเป็นก็แปลว่าคุณยังต้องพัฒนาตัวเองอีกหลายอย่างขอให้มีความตั้งใจมีความพยายามอย่างแท้จริงแล้วก็อดทนอดกลั้นเดินหน้าไปสู่ตัวตนที่คุณต้องการทีละก้าวทุกๆวันสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามเป้าหมายของคุณเติมเต็มศักยภาพของคุณซึ่งนั่นจะเป็นสิ่งที่นำคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริงวันนี้เราได้คุยกันแล้วถึงความสำคัญของการสัมผัสจิตใจตัวเองแล้วก็มองให้เห็นภาพตัวตนในอุดมคติซึ่งจะเป็นเข็มทิศชี้ทางให้คุณเดินหน้าไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการขอให้ถือว่าพอดแคสต์ในวันนี้เป็นคำเชิญให้คุณก้าวหน้าไปสู่ความสุขแบบที่คุณต้องการแล้วพบกันใหม่เอพิโซดหน้าค่ะ